ตกไม่ทันตั้งตัวตกแรงมากเด็กกลับบ้านไม่ทันเลยน่าสงสารเด็กตกพอตอนเด็กเลิกงานพอดีเลยเลิกเรียนรถก็ติดซะด้วย คนไม่มี พอจะถึงบ้านยังเปียกโอ้โห